และตกใจนี่ตกใจอะไรเขาก็ตกใจคือเด็กเตะสูงนะเจอลูกล้มลูกหักล้มไป2-3 ที่ลูกเกี่ยวนะใช่ครับก็ไปแก้มาใหม่ครับอ้าวจอมโหดบ้างครับเป็นไงเจอลูกเกี่ยวเนี่ยไม่อยากจะลุกขึ้นเลยครับมันเกิดอะไรขึ้นมันก็ระแวงนิดหน่อยครับระแวงนิดหน่อยครับระแวงอาจารย์เฉวงศักดิ์หรือเปล่าครับฮะนึกว่าดึงให้หมวดย้อนเล่นเพราะว่าขายรถถังมา2 คันเมื่อเช้าเนี่ยครับอยากจะขอบคุณใครบ้างครับก็ขอบคุณกองเชียร์ครับที่เป็นกำลังใจครับวันนี้แจ้งเกิดแล้วครับครับแล้วอาจารย์เฉวงศักดิ์ว่าไงครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณหมวดย้อนนะครับที่ให้การดูแลนะครับก็โอเคครับเกมก็ยกมาก็โอเคครับอาจารย์ชะล่าใจไม่ได้ไงหมวดย้อนน่ะเดี๋ยวเขามีบินเก็บที่หลังนะค่าอาหารการกินค่าที่พักด้วยนะไม่เป็นไรครับเต็มที่เลย ไม่เป็นไรครับล้อเล่นครับแม่สุดท้ายนี้อยากจะพูดอะไรกับแฟนบันมวยครับก็จะทำไฟต่อไปให้ดีขึ้นยิ่งไปครับนะจอมโหดกลับมาแล้วครับจอมโหดครับถามนิดนึงครับไปบนไว้กี่ที่ฮะไม่ได้บนแล้วไม่ได้บนไว้ที่นะครับอาจจะไปวิ่งรอบเพชรปตอครับกับพี่ว่าไหนอยู่ศรีสะเกษครับฝากพี่น้องชาวก็พี่น้องชาวศรีสะเกษครับวันนี้แจ้งเกิดได้แล้วครับครับขอบคุณทุกกำลังใจครับครับสุดยอดครับเอาหมดยอดครับสุดท้ายนี้บอกอะไรกับแฟนบันมวยนะครับก็ฝากติดตามผลงานค่ายมวยเพชรปตอครับก็จะมีมาสุยครับแสนสิริครับตกลงมั่นใจขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์100%ครับเอาละครับขอเสียงปรบมือสวดๆหน่อยครับสุดยอด